ขอบคุณดักเวเดอร์เล็กดังสั่งได้6 นิ้ว 2 คู่นะครับขอบคุณเน็กโอนะครับโดยสารสายยันนะครับ8 นิ้ว 1 คู่นะครับขอบคุณพีเลเตอร์นะครับ6 นิ้ว 1 คู่นะครับขอบคุณ XFR นะครับ6 นิ้ว 1 คู่นะครับขอบคุณครูชัยไททันนะครับ6 นิ้ว 2 คู่นะครับขอบคุณมากมายนะครับแล้วนี่ขอบคุณเรื่องราวของยางด้วย